งนี้ครับกำลังเยอะครับดูครับดูคันเบ็ดงอขนาดนี้ปลาจะขนาดไหนฮะของใหญ่ครับของใหญ่ครับของใหญ่ของใหญ่ของใหญ่ช่อนครับโอ้ตรงนี้ตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับดี โอ้ยตัวใหญ่ยังแงมบิ๊กไซส์บิ๊กไซส์ตัวนี้บิ๊กไซส์ ยังมองเห็นไม่เจอเลยลอยมาแล้วครับ ส่องตะขอลงไปครับ1 อันทะเลครับทะเลดูครับได้มาแล้วยังไม่ยอมครับยังไม่ยอม ยังสู้อยู่ครับต้องใช้แรงและพละกำลังในการเยอะพอสมควรโอ้ยังดิ้นยังไม่ลดละโอ้คันเบ็ดงอฮะเดี๋ยวอย่าคุยนะครับเดี๋ยวผมเล่นมันลอยยังวนครับยังว่ายวนอยู่ตอนนี้ยังไงหลัง ปลาครับเต็มปลาครับ โอ้ตัวใหญ่มากมานี้ขึ้นมาอวดโฉมเรียบร้อยฮะเข้าไปใต้ท้องเรืออยากปั๊มมัน โอ้โหไปแล้วไปแล้วดิ้นแล้วดิ้นแล้วตอนนี้เพชรฆาตลงตะของ้างตะขอรอโอ้โหดิ้นอย่างงี้ครับการสลัดเหยื่อเต็มที่ครับลากเข้ามาเพื่อติดข้างเรือครับตอนนี้หน่วยเพชรฆาตเตรียมครับตอนนี้เพชรฆาตยังคงดิ้นอยู่เงือกสุดท้ายในการเอาตัวรอดสะบัดสุดแรงครับโอ้โหโอ้โหสู้น่าดูครับต้องเปลี่ยนยุทธวิธีในการเข้าทำครับเปลี่ยนยุทธวิธีการในการเข้าทำ
ลากเข้ามาแล้วจังหวะยังไม่เอื้ออำนวยในการกระชากตะขอครับปุ๊บแล้วครับเรียบร้อยหลุดตะของ้างเลยครับถึงกับง้าง ได้จัด โอ้ตะขอครับถึงกับง้างเลยนี่ต้องมาปรับปรุงครับกึกเลยนี่เหลือ อืมโอ้โหกลับออกไปข้างนอกอีกรอบนึงครับเดี๋ยวจะคาดเตรียมลงดาบอีกรอบนึงครับตรงนี้ครับจะคาดบอกต้องไม่พลาดแล้วครับตอนนี้เบ็ดเหยื่อตอนนี้ครับเหยื่อปลอมนี่ที่ปลาสลัดใกล้จะหลุดแล้วครับตอนนี้เอาหลุดอุ้ยตะของงอยแล้วครับหนังเหนียวดีจริงๆสงสัยหน้าสักอาจารย์หนูมาตะขอคงไม่พอหรือว่าไปสักอาจารย์หนูมาแน่ครับเนี่ยน่าเป็นสักอาจารย์หนูมาจะชัดหนังเหนียวดีแท้ความพยายามในการเยอะครับได้ความพยายามในการเกลียวตะขอจังหวะยังไม่ได้การไปกว่า10 กว่านาทีครับยังเอากว่าขึ้นมาไม่ได้ ยังครับโอ้ยของงอครับตอนนี้ต้องมาทำการดัดครับ รู้สึกว่า
จะดีมากครับสงสัยต้องไปสักมาบ้างแล้วครับทีมงาน GM ยังคงตั้งหน้าตั้งตาเพื่อที่จะเอาปลาตัวนี้ขึ้นมาอย่างอาชะโอ้โห ตอนนี้เกี่ยวติดแล้วครับ ดิ้นขึ้นมาครับ ขึ้นแล้ว ขึ้นมาแล้วงานนี้ โอ้โห โดนเต็มโอ้โหแววๆปลามายาวก็เป็นผลสำเร็จนะครับจากการร่วมสู้กับปลาประมาณ10 กว่านาทีได้ครับ ดูหน้าเหยื่อของเราครับ โอ้ยตัวนี้ไกลเว้ย โอ้โห แรงโคตรใหญ่เลย ตัวนี้น่าจะหลายโลอยู่เหมือนกันฮะสต็อปไงเนี่ย เดี๋ยวมีเดินมาเลยสต๊อปอ่ะ นี่เหรอ เออ